วันนี้เรามาทำโปสเตอร์นกมาพอกันนะคะสีขาวเรียกว่า white ทะเลเรียกว่าอะไรคะ ocean ตกหนึ่งก้อนเราก็ค่อยไปก้อนใหม่นะใหญ่ไปไหมคะลูกโรยเจ้าเพื่ออะไรคะโรยเจ้าเพื่อทำความสวยใหญ่เรียกว่าโอเชียนจากการทำก้อนเมฆก่อนนะคะแล้วก็ระบายสีท้องฟ้าทำตัวนกมาคอแล้วก็ระบายสีตัวท้องทะเลนะคะเสร็จแล้วเราก็จะทำตัวทรายต่อค่ะแล้วก็ทำตัวต้นปาล์มค่ะใบของต้นปาล์มอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีตามนี้เลยนะคะเรามาดูอุปกรณ์เบื้องต้นที่ต้องใช้นะคะแผ่นโปสเตอร์ขนาดฟิวเจอร์บอร์ดนะคะสีโปสเตอร์แล้วก็แปรงทาสีค่ะเริ่มต้นจากการผสมสีก่อนนะคะเราจะผสมสีน้ำเงินกับสีขาวด้วยกันเพื่อให้ได้กลายเป็นสีฟ้าแล้วเราก็จะระบายท้องฟ้าค่ะเรียกว่า white โอเคพอแล้วค่ะต่อไปเราก็จะระบายทะเลนะคะก็เราก็จะใช้สีเขียวเข้มแล้วก็ไลท์สีให้มันจางๆไปเรื่อยๆแล้วก็เติมสีขาวกับสีน้ำเงินเข้าไปค่ะสีเขียวเรียกว่า green ตอนนี้เราระบายทะเลใช่ไหมคะค่ะโอเคพอแล้วโอ้ระวังเลยที่เป็นหัวทะเลเรียกว่าอะไรคะ oceanเอาทิชชู่ค่ะทิชชู่เป็นขยุมขยุมแล้วเราก็แต้มสีขาวนะคะเป็นกลมๆให้เป็นก้อนๆหรือก้อนๆเป็นก้อนๆค่ะตกหนึ่งก้อนเราก็ค่อยไปก้อนใหม่นะแล้วก็เติมเบอร์เข้าไปได้ไหมแล้วนกเนี่ยเราทำเสร็จแล้วด้วยนกเราเป็นแบบนี้ค่ะเราก็มาตัดนกนะคะออกมาเสร็จแล้วเราก็เอานกเนี่ยมาประกบเข้าด้วยกันนะคะเสร็จแล้วนกที่เราได้เราก็จะมาติดปีกอย่างนี้นะคะแล้วค่ะวันนี้มีแล้วของหนูกำลังมาทำอีกแล้วนะคะทำเป็นอะไรคะก้อนเมฆนี่อ๋อหนูติดกาวแล้วเหรอคะโอเคขยุมขยุมไว้อย่างนี้นะคะติดกาวแล้วทำเป็นก้อนเมฆขยุมขยุมโอเคใหญ่ไปไหมคะลูกเอาออกสักครึ่งนึงนะต้องแล้วค่ะถ้าเราทำก้อนเมฆต้องติดตรงนี้นะคะติดกาวไว้ที่ติดกาวไว้แบบนี้นะคะต่อไปใส่กาวเลยค่ะโอเคค่ะแปะยาวนี้นะคะเอาให้ตรงนะคะเอาให้ตรงนะคะเอาให้ตรงเสร็จแล้วค่ะโอเคค่ะเอาให้ตรงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวคุณแม่จะตัดให้มันเป็นรูปทรงใบไม้นะคะเราก็จะได้เป็นใบของต้นปาล์มนะคะต่อไปเราก็ทำตัวนกต่อนะคะเราก็จะติดปีกนกด้วยขนนกจริงๆค่ะส่วนนกเนี่ยเราก็ปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์นะคะต่อไปเราก็จะทำตัวทะเลค่ะทะเลทรายนะคะหรือว่าบีชนะคะเราก็จะโรยกาวลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยกลิตเตอร์เป็นสีน้ำตาลค่ะโรยกาวเลยโรยกาวเพื่ออะไรคะโรยกาวเพื่อทำความสวยเพื่อทำทรายเราจะลงกลิตเตอร์นะคะโรยให้กระจายกันนะคะลูกค้าอย่างนั้นแหละค่ะกระจาย
ให้โดนเฉพาะตรงนั้นนะคะอย่าโดนตรงสีเขียวนะคะอันนี้บอกคุณแม่หน่อยค่ะอันนี้คืออะไรคะก้อนเมฆเรียกว่าsky ก็คือท้องฟ้านะคะทะเลเรียกว่า ocean sky เรียกว่า sand palm tree เรียกว่าเพราะเรียกว่าต้นพาล์มจีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ